สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเย็บหน้ากากอนามัยทรงนี้กันนะคะขอบด้านข้างเราจะพับมาติดด้านหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็ติดด้วยกระดุมน่ารักดีค่ะเย็บด้วยจักรมินิของเรานะคะจากยอดฮิตของใครๆหลายๆคนหน้ากากอนามัยทรงนี้นะคะมีวิธีวาดแพทเทิร์นด้วยนะคะนี่นะคะดูฝีเข็มนะคะจากการปรับการแก้ปัญหาในคลิปเกี่ยวกับจากเย็บผ้ามินิต่างๆนะคะถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับการเย็บผ้าด้วยจักรมินินะคะลองไปไล่ดูในเพลย์ลิสต์นะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้านบนตรงนี้นะคะวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับจักรเย็บผ้ามินิตัวนี้นะคะแล้วก็ได้หน้ากากอนามัยแบบนี้เย็บผ้าที่ซ้อนกันหลายชั้นก็ไม่มีปัญหานะคะอย่างตะเข็บตรงนี้พับซ้อนกันหลายชั้นนะคะหรือว่าตรงมุมตรงนี้นะคะเพื่อนๆลองดูในคลิปนะคะเย็บไปก็ไม่มีปัญหาค่ะนี่นะคะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ